วัสดีครับพบกันรูปที่2นะครับในซีรีส์ที่ชื่อว่า Spending All Time รูปแรกที่ผ่านไปก็คือ Good Morning Dear Sister นะครับช่วงเวลาพักเที่ยงในวันที่มีการเรียนพละศึกษาตัวละครนั่งอยู่ที่บันไดนะครับสเก็ตใน Procreate มันสะดวกดีครับก็ไม่ต้องเปิดคอมก็คือตื่นเช้ามาก็สามารถที่จะหยิบมาเขียนได้เลยDefeated by the dreams and the memories we've made. To see it crashing out the skies like a tidal wave down on me. Walking alone on the coldest night. There's nothing I can ever say to change your mind. I gotta live without your love. We've said goodbye. There's nothing I can ever say to change yourตัดเส้นอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อความชัวร์ทำเชฟตัวละครโดยการที่ใช้ Lasso Tool ร่วมกับ Pen Tool นะครับประโยชน์ของ Pen Tool ก็คือเราจะควบคุมเส้นได้ดีนะครับเส้นมันก็จะโค้งสวยงามกว่าที่เราจะใช้ Lasso Tool ในการเขียนเลยหลังจากนั้นนะครับก็แบ่งพวกเชฟผมเสื้อผ้าแต่ละชิ้นนะครับแบ่งออกมาแล้วก็ลงสีไปหลังจากลงเสร็จแล้วผมก็ใช้ฮิ้วในการปรับสีไม่ได้มีความสดมากเพราะว่าตัวละครเราอยู่ภายในอาคารนะครับผมมีปัญหากับการเขียนเข่าพยายามปรับดูหลายรอบเหมือนกันนะครับมันดูแปลกๆยาวๆยังไงไม่รู้ที่จริงครับมันดูแปลกๆเพราะว่าตรงเลกกิ้งครับผมดันไปเขียนแบบตัดให้มันตรงมันเลยทำให้ดูว่าเปอร์สเปกทีฟมันผิดเราต้องเขียนให้โค้งผมไม่ได้ทำจุดรวมสายตาไว้ให้ตัวเองเช็คด้วยครับมันก็เลยมองไม่เห็นว่ามันควรจะเห็นส่วนที่เป็นมวลของขาseem to get you off my mind and I know it's true and I'll say this to you Perspective ในคลิปสตูดิโอเนี่ยผมเคยได้พูดไปแล้วนะครับในตอนของ Good Morning Dear ตอนที่แล้วนะครับลองย้อนกลับไปดูในคลิปนั้นดูนะครับการทำบันไดผมก็พยายามที่จะแบ่งระนาบแนวนอนกับระนาบแนวตั้งนะครับจะได้ระบายสีง่ายหน่อย
No, I can't hide it. No, I can't hide it anymore. Something inside. Something inside. Oh, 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 yeah. การทำลายกระเบื้องนะครับก็ใช้พวกฟรีทรานส์ฟอร์มนะครับ Texture ลายกระเบื้องเป็นโหมด Multiply There's something inside. Yeah, there's something inside that brings me back to you. Yeah. No, I can't hide it. กำหนดแสงที่มาจากด้านนอกนิดนึงครับเพื่อให้มีทิศทางแสงอีกด้านนอกเหนือจากภายในตัวทางเดินบันไดนะครับ Tragedy, I'm a beautiful disaster, a reckoning. You wonder how I got this way. You think I'm someone to be saved, someone to clean up and tame. Oh, some things never. ให้บันไดดูเก่าโดยการที่ลอกกระเบื้องออกมันจะเป็นส่วนที่เราใช้งานบ่อยๆหรือเท้าเราเหยียบบ่อยๆครับแล้วก็ตามขอบกระเบื้องก็จะหลุดก่อน Battle scars, but it always ends the same. Can't bear the things I've had to face. Got you crying on your knees in pain. Oh, some things never change, never change. Oh, you'll break your back to make me feel again. Suffocate to make me breathe again. Lose your mind from endless pain. Some things never change, never change. Oh, redemption never came. I stopped asking for forgiveness, 'cause you should know only fools tread where the angels fear to go, but you keep trying to get too close. การเก็บสีของผิวครับมีสีเยอะแยะเลยบางส่วนที่ใกล้กระดูกบางส่วนที่สัมผัสกับวัตถุอื่นๆบ่อยๆพวกศอกพวกตาตุ่มอะไรเงี้ยครับก็จะมีความด้านของมันหรือพวกนิ้วครับปลายนิ้วก็จะมีเขาเรียกว่ามีเลือดฝาดอยู่ข้างใน Leaving crumpled bodies in my wake. Swear I didn't mean to make them break. Swear I didn't mean to make them break. But they're so delicate and so mundane, and they keep coming like a moth to a flame. Oh, some things never change, never change. You'll break your back to make me feel again. Suffocate to make me breathe again. Lose your mind from endless pain. Some things never change, never change. Oh, redemption never came. Looks like we've come to the end of the road. There's no point in running away now. I'd rather sleep until the storm is gone. She'd rather be shooting at me now. I know it will end up in anger. I don't think we grew up, we just became older. She's aiming her words, ready to fire. I don't think that bullets will bring back desire. I don't think that bullets will bring back desire. I don't think that bullets will bring back desire. I don't think that bullets will bring back desire. Looks like a blink of an eye's not enough. She'd rather be staying for days now. I'd rather fix it than mess up again. She'd rather be burning it all now. I
know it will end up in anger. I don't think we grew up, we just became older. She's aiming her words, ready to fire. I don't think that bullets will bring back desire. I don't think that bullets will bring back desire. ทำระยะนะครับทำเดฟไว้เดี๋ยวผมจะเอาไปใช้ประกอบกับเลนส์เบลอนะครับระยะที่อยู่ใกล้ครับผมก็จะใช้สีขาวสุดเลยแล้วระยะที่อยู่ไกลสุดผมก็จะใช้สีดำเอาตรงเนี้ยไปประกอบใช้เลนส์เบลอในการที่จะผลักระยะออกไปแต่ว่าจะต้องมีเลเยอร์ที่เป็น depth of field ด้วยนะครับเงาจะเป็นสีม่วงนะครับดูจากรูปต้นแบบส่วนสว่างเนี่ยเขาก็จะใช้คู่สีคือสีส้มนะครับการทำระยะด้วยเลนส์เบลอเนี่ยครับหลังจากที่เราวาดรูปเสร็จแล้วเราก็ copy เลเยอร์ทั้งหมดมาอีกชุดหนึ่งนะครับ merge รวมมันขึ้นมาจากนั้นก็ไปไว้ในไฟล์ใหม่นะครับ depth of field ครับ copy เปิดหน้าต่าง channel ออกมานะครับจะสังเกตว่าหน้าต่าง channel นะครับก็จะมี RGB red green แล้วก็ blue ผมจะเพิ่มเลเยอร์ที่เป็น alpha ลงไปนะครับโดยการคลิกตรงนี้ครับพอเราคลิกแล้วเนี่ยก่อนหน้าเราได้ทำการ copy depth of field แล้วก็กด Ctrl V หรือว่า Command V นะครับให้ depth of field ที่เรา copy เมื่อกี้มาวางเป็น alpha channel นะครับเราก็จะได้ alpha channel ที่เป็น depth of field ที่เราทำไว้จากนั้นให้ปิดตา layer alpha channel ไปนะครับแล้วก็คลิกตรงที่ RGB ก็ไปที่ filter ครับ blur lens blur นะครับ depth map แล้วก็ source นะครับให้เราเลือกเป็น alpha channel ที่เราได้ทำการ copy paste ลงไปเมื่อกี้ครับจากนั้นให้คลิกตรง invert ครับเพราะว่ามันคำนวณระยะใกล้เป็นสีดำแต่ว่าที่ผมทำมาเนี่ยระยะใกล้สุดผมทำเป็นสีขาวผมเลยก็ต้องกด invert นะครับมันก็จะไล่ระดับความเบลอลึกลงไปเรื่อยๆตามที่เราทำ depth of field ที่เป็นขาวดำนะครับเรียบร้อยครับสำหรับชิ้นนี้ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์แล้วก็ขอบคุณที่แวะมาดูกันนะครับ See you again next time